we saw the early stages of the construction of the railway line connecting the world with Laos, or the land of a million elephants. Construction sites were operating in districts where the railway would cut through. At the time, our Spirit of Asia team made the journey from Vientiane to Bao'dan, focusing on the northern route from Luang Prabang to Udomsai and Luang Nam Ta. Since we navigated around mountains, it was an intensive journey for the driver and ourselves. During construction, some villages had to move. All the locals could do was stand by and watch alien concrete structures being set up in the middle of the water. At some sites, tunnels were dug into the mountains, and the locals became curious as to how far it would take to come out the tunnel on the other side of the mountain. On the 3rd of December 2021, when the LAOS-CHINA high-speed railway officially opened, it was commonly understood in the Laotian language that travel would no longer be difficult. There would be options for people to choose from, and the distance between towns would no longer be so far apart. Through this international railway, Laos will become a land link, generating tourism trends once more. The railway also signals the extending reach of the Chinese Dragon, since the high-speed railway is scheduled to interconnect with Thailand in the next few years. First anniversary of the LAOS-CHINA high-speed train. Laos's first railway line opened in 2009. The railroad stretched 5.3 kilometers from Tana Leng Station across the Thai-Lao Friendship Bridge and onto Nong Khai Station. But it did not gain popularity since the location was far away from the capital of Vientiane. A railroad that formerly stretched 3.5 kilometers has now been extended by another 7.5 kilometers, headed towards Kam Sawat Station in Sai Seta district, which is Vientiane's new commercial zone. And yet this railroad doesn't interconnect with the Lao-Chinese-Thai high-speed railway. During this time, goods and products are transported by truck for another 16 kilometers, destined for Vientiane Station, north of the town. Regardless, the Lao-Thai Railway serves an important role in the transportation of merchandise, while the Chinese Lao-Thai high-speed railway is scheduled for completion in 5 years' time. Ever since the railway was opened for service last year, a tourism trend has been generated by the Lao-China high-speed railway from Vientiane to Bao'dan. During the COVID-19 pandemic, cross-border travel wasn't allowed, and yet Laotian people booked their tickets to travel to Thailand, especially from Wang Wiang Station to Luang Prabang. From there, it is only a 2-hour journey to the destination. มาครั้งแรกเลยเป็นยังไงบ้างม่วนสบายดีม่วนสะดวกสบายหูอื้อบ่คือบางครั้งข่าวแล้วหิวข้าวบ่กินมาแล้วจองตั๋วยากไหมบ่ยากจองเองหรือยังไงจองวิธีไหนโทรจองได้ด้วยเหรอได้อ้าวเขาบอกว่าเอาตัวจริงไปด้วยเนี่ยเวลารับปีก็มาซื้อไว้แล้วก็มาเอาปีอยู่พี่โดนชาร์จราคาเพิ่มบ่ปีท่านเขาเจ้าค่าจองเขาเจ้าก็เอา 5,000 กีบติบอกแต่ก็สะดวกสบายดีวิวข้างทางเป็นไง
วิวกงามเห็นภาพประไม ดูไม่ทันมันไปเร็วมันไปไวอยู่ This generation of young Laotian people can now enter the new kinds of professions that previously didn't exist. 1 year before the opening of the railway, a learning program was set up with a focus on training for the operations of the high-speed railway project. The program is run by the Confucius Institute of the National University of Laos, and classes are offered in the areas of Chinese language and culture. The Confucius Institute has been taking on the urgent task of training people to carry out the administration of the high-speed railway project. There is also a new highway running from Vientiane to Wangwiang that has just opened for service. Today, our Spirit of Asia team is honored to not only get to be passengers, but we are also here as special guests. อันนี้เห็นมีอาชีพใหม่แบบรับจ้างซื้อปี้เต้าเข้าแขวลอยอันนี้เป็นผิดกฎหมายเนาะแมนผิดกฎหมายถ้าว่าเขาพบเห็นหรือก็เขาก็แจ้งตำรวจให้ตำรวจดำเนินปฏิบัติการตามกฎระเบียบเจ้ามีการโกงราคาค่าปี้แพงขึ้นอย่างนี้มีไหมมีแต่ถ้าว่าเขาพบเห็นสิเขาก็สามารถเขาก็แจ้งตำรวจให้ดำเนินคดีนำเขาเจ้าได้ตัวนี้ก็จะเป็นจุดเขากดเอกสารเนาะวัดแท้อุณหภูมิแล้วก็กดปี้แล้วก็บัตรประจำตัวโดยหลังจากกดแล้วก็เครื่องเขาสแกนนี้แล้วก็สามารถเข้าไปนั่งที่ห้องรอท่าได้เลยเจ้าเด็กน้อยนี่นั่งฟรีบอกเด็กน้อยถ้าว่าสูงฮอตแมทสาวแมนได้เสียเงินแมทสาวฮอตแมท50ได้เสียเงินเป็นปีเด็กน้อยเขาได้ซื้อปีเป็นปีเด็กน้อยเนาะแต่ถ้าว่ากายแมทสาวลงมาเขาไปกับผู้ใหญ่ได้ค่ะนะนั่งตักผู้ใหญ่ถึงรถทันได้โดยปกติแล้วเขาจะไม่ให้ถ่ายรูปในบริเวณนี้เลยใช่ไหมครับแม้กระทั่งกล้องมือถือแมนปกติเขาจะบ่ให้ถ่ายถ้าว่าถ่ายเนาะเขาจะต้องมีแจ้งการมาจากทางบริษัทแล้วเขาก็สามารถให้เข้ามาถ่ายได้โดยเมื่อกี้นี่ได้ยินเสียงเป็นภาษาจีนอ๋อโดยถ้าว่ามีเรียกอย่างเขาก็โวหาอาจารย์ให้อาจารย์จะอยู่ในประจำอยู่ที่นี่เหรอครับแม่อาจารย์จะประจำอยู่นี้อาจารย์ก็เขาก็เอิ้นว่าเราเป็นหัวหน้าแล้วแต่ว่าเขามักเอิ้นอาจารย์ค่ะนั้นแล้วเพิ่นมาสอนเรียกเขาอาจารย์เป็นคนจีนโดยเวลาอาจารย์พูดลานบ่ได้ก็เพิ่นก็ได้อยู่น้อยนึงแต่ก็ยังบ่แต่ก็พยายามฝึกโดยก็พยายามฝึกโดยก็มันศึกษาแลกเปลี่ยนบทเรียนนํเขาไปเขาก็เปลี่ยนภาษาจีนนํเพิ่นก็แลกเปลี่ยนภาษาลาวนํเฮานอกจากภาษาจีนเจ้าก็สามารถว่าภาษาอังกฤษได้อังกฤษลาวได้ไทยได้โดยก็ได้อยู่แต่ว่าพอตอนเข้ามาสัมภาษณ์แล้วเขาก็ต้องได้สัมภาษณ์ทั้งภาษาจีนทั้งภาษาลาวแล้วก็ภาษาอังกฤษนำ During the early stages of service, one may need to make plans to purchase a train ticket in advance. The ticket sales begin 3 days before the trip. When buying the ticket, one must bring a passport or a paper photocopy in order to receive the actual ticket. One person can only buy up to 3 tickets. Only the gip, the yuan, and the dollar are taken. รูปทรงของสถานีที่ก็จะสัดส่วนเหมือนกันหมดเลยทุกสถานีเลยแมนสัดส่วนคือกันเบิดจะมีมันจะมีความแต่สัญลักษณ์ใดคือแบบทางด้านเทิงนี่นะจะเป็นคือรูปทรงคือดอกไม้คือแบบดอกจำปาของเราเขาเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเขาโดยผ่านจากตัวนั้นเนาะกับมานั่งรถท่าแล้วก็ฮอดมงกดปีก็จะมีพนักงานเขามาประจำอยู่นี่เนาะก็สแกนปีเท่านึงแล้วก็ให้เพิ่นขึ้นไปฮอดแทนรถท่าเจ้าโดยดูป้ายพวกนี้มีแต่ภาษาลาวกับภาษาจีนภาษาอังกฤษมีบ่ภาษาอังกฤษตอนนี้เขายังบ่มีเธอเจ้าตอนนี้เขาจะใช้อยู่2ภาษา2ภาษาก่อนภาษาจีนกับภาษาลาวโดยแล้วฝรั่งมาทำยังไงฝรั่งก็เขาก็มีแต่สปีกเป็นภาษาอังกฤษบอกเพิ่นเลยนี่ถึงเวลาก่อนหน้ากี่นาทีครับถึงได้เปิดประตูนี้ให้เริ่มกดปี้เนาะ20 นาทีแล้วก่อน5 นาทีเขาจะต้องได้มาจัดการกดซิกเป็นข้อมเป็นระเบียบแล้วเขาก็เปิดประตูถ้าฮอดมุ้งแล้วเขาก็มีแต่แจ้งลูกค้าให้ลูกค้ามาเรียนแถวเขาก็สแกนปี้ขึ้นไปเลยใครตู้ไหนเข้าก่อนหลังมีลำดับไหมครับมีสมมุติเนาะตู้หนึ่งสินะเฉพาะตู้ใดที่ว่าย่างไก่ก้อนหมูเขาก็ให้ตู้นั้นขึ้นเพราะว่ามันจะมีตู้อีกตู้หนึ่งเนาะยูซื้อประตูขึ้นทางขึ้นขั้นใดเขาจะให้เพิ่นขึ้นน้ำหลังเพราะว่าถ้าปล่อยเพิ่นขึ้นไปก่อนมันจะตันน้ำลูกค้าที่ว่าจะย่างไปย่างมา
โดยสำหรับผู้ที่ต้องการให้ความช่วยเหลือพิเศษก็ขึ้นลิฟต์ไปได้แมนขึ้นลิฟต์ไปเขาก็จะมีรถเข็นหรือว่าล่อให้ผู้โดยสารเจ้ามีรถเข็นมีคนเข็นหรือเข็นเองจะมีพนักงานเขาเข็นให้หรือว่าถ้าว่าทางลูกค้าสะดวกเข็นเองโดยกับเขาก็แต่ห้ามเอาขึ้นรถไฟไปด้วยเมนแล้ว We chat and ask questions as though we have never been passengers on a train before, and yet knowledge about the small details can come into good use and make the trip go more smoothly. Even better if we get to experience the service of the staff who exhibit their unique brand of Laotian friendliness. ตู้ต่างๆในรถไฟเนี่ยมันแบ่งเป็นยังไงครับชั้น1ชั้น2ตู้นอนบิสเนสต่างกันยังไงครับกระต่างกันอยู่มองว่าชั้น1เนาะจะมีอยู่56บนนั่งแมนจะอยู่ฟากมองติดแล้วก็ชั้นบิสเนสก็จะมีความอำนวยสะดวกก็ต่างนั่งเขาก็จะปรับสบายขึ้นมาอีกน้อยนึงโดยแล้วก็ชั้น2ก็บนนั่งก็จะแถวนึงจะมี5บนนั่งเนาะโดย3กับ2แมน3กับ2แล้วตู้นอนก็มีอีกตู้นึงเนาะคือแบบว่าเขาตู้นอนปุ๊บเข้าไปจะมีอีกเป็นห้องของเขาอีกเพราะว่าห้องนึงนอนได้4คนมี4เตียงโดยเตียง2ชั้นเจ้า2ชั้นโดยคนละข้างกันแมนมีของกินบนรถไฟมีทั้งรถว่ะโดยจะมีพนักงานอำนวยความสะดวกคือแบบว่าจะมีขายของกินเนาะข้าวจีโบน้ำโบแล้วก็ของขนมแห้งเขาก็มีให้อยู่ทั้งรถแต่ว่าผู้โดยสารต้องได้ซื้อเอาตัวนี้กินเหล้าได้บ่กินเบียร์ได้บ่ตอนนี้ก็ยังบ่มีเถื่อถ้าว่าผู้โดยสารขึ้นรถแล้วเมาสินะถ้าว่าเมาเกินขนาดหลายเขาก็บ่สามารถให้ขึ้นรถได้แต่เมารถบ่เป็นไรโดยบ่เป็นหยัง Kanpasit tells us about her experience in learning Chinese at Guangxi, which gave her the opportunity to improve her language skills. She can now communicate in Chinese in everyday life. She hopes that Chinese language teaching professions will be in high demand in an age when Chinese business is taking on an increasingly important role in Laos. ก็ปรับหลายเขาไปเขาบ่มีพื้นฐานภาษาจีนเลยก็ไปกับภาษาจีนไม่ใช่เรียนง่ายๆเนาะแม่จะมีวิธียังไงอาศัยจื่อกับจดเอามื้อละ1,000-2,000 คำศัพท์แล้วก็ฟังคนจีนว่าตลอดเขาจะมีรูมเมทเป็นคนจีนเนาะก็ฟังจะมีภาษาท้องถิ่นกับภาษากลางก็ฟังกับเขาก็ซึมซับมาอย่างน้อยกินได้แหละแมนซื้อของได้แล้วแมนทำกิจการแบบนี้ต่อมากะเริ่มปรับตัวเข้ากับพระเจ้าให้มันได้แล้วก็เรียนนำคนจีนตอนนั้นเราวางแผนไว้ยังว่าเราเอาภาษาจีนเนี่ยจะไปทำอะไรกับอนาคตของเราครับทวิตก็ยังขึ้นบ่ออกเพราะว่าเรียนอักษรศาสตร์ภาษาจีนจะเป็นสายครูโดยตรงก็คิดว่าน่าจะอาจจะไปสอนหรือว่าไปหับแปลภาษาหลังจากที่เขาเรียนจบมาเนาะก็มีโอกาสได้มาลองสมัครอยู่ทางรถไฟลาวจีนก็ลองเข้ามาเบิ่งก็ถือประสบผลสำเร็จเกือบจะ 100% เลยตอนนี้และทั้งสถาบันกงจื้อของเราจะมีหน้าที่ในการฝึกอบรมภาษาจีนให้แก่ข้าเจ้าโดยเฉพาะฝึกอบรมในสาขาวิชาเฉพาะตัวอย่างว่าทุกอันที่เขาฝึกอบรมมันเกี่ยวข้องกับทางด่วนและทางรถไฟหมดเสียนะเพราะว่าบริษัททางด่วนและบริษัททางรถไฟแม่นส่งพนักงานมาฝึกน้ำเฮาหมดเนาะตัวอย่างว่าเรื่องการเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับภาษาจีนด้านทางรถไฟเนาะหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องกันจะมีวิชาจีนพื้นฐานด้านทางรถไฟเนาะวิชาฟังวิชาอ่านต่างๆตัวนี้นี่แม่นพวกเขาจะได้ฝึกอบรมแล้วเขาก็ใช้ครูภาษาจีนเท่านี้เนาะใช้ครูคนจีนเท่านี้ในการซิดสอนหมายความว่าหลังจากเขาบำรุงภาษาจีนแล้วส่วนเทคนิควิชาเฉพาะและแม่นทางอาจารย์วิชาเฉพาะเขาเจ้าจะมาซิดสอนให้อีกเทื่อนึงให้แก่นักศึกษาของเขาเจ้าซึ่งว่าถ้ามาอะไรแล้วนักศึกษาจีนนักศึกษาลาวเนาะที่มาฝึกอบรมหรือว่าพนักงานลาวบอกว่าจะเป็นบริษัททางด่วนหรือบริษัททางรถไฟมาฝึกนำเฮานี่ก็ใช้เวลาประมาณ2 ปีปลายรวมทั้งหมดมี670 กว่าคนที่ส่งเขาคัดเลือกพนักงานมาฝึกอบรมมาเฮาแล้วเขายังให้เงินเดือนอีกให้เงินเดือนแก่นักศึกษาหรือว่าพนักงานเขาไม่เรียนนำเฮานี้แล้วก็จ่ายค่าเรียนให้พร้อมจังซี่นะแล้วก็รับผิดชอบทั้งค่าที่พักอาศัยนักศึกษาหรือว่าบุคลากรส่วนหลายตอนนั้นที่มาฝึกนำเฮาเนาะมาเรียนอยู่ที่สถาบันกงจื้อของพวกเขาก็ได้ไปพักอยู่ที่หอพักของมหาวิทยาลัยแห่งชาตินำตอนเรียนสถาบันกงจื้อนี่เรียนยากไหมครับเขาสอนอะไรต้องใช้เวลากี่ปีตัวนี้หันกับประมาณ
ปีปลายน้อยหนึงที่ ก่อ เฮาน รถไฟ เห็น เปิดกี่ปี ก่อนรถไฟเปิดกับประมาณปีปลายก็จะเกือบ พอ 2 ปี ดีเลยเป็นรุ่นแรกเลย แมนเป็นรุ่นแรก อ่า โดย แล้วต้องใช้เวลาเรียนมือละกี่ชั่วโมง มื้อหนึงกับ8ชั่วโมงที่เฮาเรียนตอนเช้า4ตอนแลง4ชั่วโมง วิธีการสอบของเขาเนี่ยให้คะแนนยังไงครับ ให้คะแนนเนาะสมมติว่าหลุด60หรือว่า70ลงมาก็จะเป็นเสียงบ่ผ่านคะแนนที่ว่าเสียงผ่านแล้วจะเป็น80ปลายขึ้นไป100แต่ว่า80ก็ยังถือว่าน้อยแล้ว ต้องเป็นถ้าว่าอยากว่าเก่งแท้ๆก็ต้องเป็น90 95 จะได้ ขึ้นไป ได้บ่ เฮาน้องเองเนาะก็ประมาณ95ขึ้นไปบ่ให้ 95ขึ้นไป พยายามบ่ให้มันหลุดหั่นถ้าว่าหลุดเฮาก็แบบย่ามันเป็นจุดด้อยของเฮาแน่ก็พยายามเรียนให้มันได้คะแนนดี แล้วคนได้ In the new Chinese age, the Confucian philosophy of the ancient past is being used to nurture the present. Chinese culture and ways of thought have acquired a role in diplomatic relations. The Confucius Institute has been set up in Laos as well as in 64 countries all over the world. Although Chinese schools have previously been set up, the opening of the Confucius Institute is a step towards a higher education. The resulting professional qualifications will then be approved by the National University of Laos, which also serves as the official location of the country's Confucius Institute. The teaching program has been running since 2010 and will surely play a role in absorbing the new Confucian culture into the Laotian social fabric. The use of Chinese in Laos is becoming increasingly widespread. We see it on signs along the roads, in shops, and in the newly established Chinese districts, where many businesses have been set up with special economic status. แล้วเรื่องเงินเดือนคิดว่ามันจูงใจเราไหมที่เราอยากจะเป็นพนักงานบริษัทเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยตัวเรื่องเงินเดือนน่ะก็เฮาก็มีส่วนเนาะเพราะว่าคือแบบเฮาจบมาเฮาก็อยากเสาะหาเวียกที่ดีกับเงินเดือนที่แบบเหมาะสมกับเฮาเรียนมาโดยโอทีก็มีโบนัสก็จะมีในแต่ละปีของพวกเฮาเลย โอทีส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าสมมุติว่าถ้ามือรถมันดีเลย์สิเนาะรถมาซ่าสินะคือแบบฝนตกหนักรถเฮาบ่สามารถแล่นไวได้ก็มีแต่สมมุติว่าเฮาเลิกเวียก4โมงสิเนาะถ้าว่ารถมาซ่าฮอด5 6 7โมงก็ต้องเป็นนั่นเพิ่นก็จะเพิ่มเป็น OT ให้เฮาโดย The first year of the operation of the Laos-CHINA high-speed railway had a satisfactory response, but the expected goal was not accomplished due to the COVID-19 pandemic preventing Chinese tourists from international travel. On this trip, our Spirit of Asia team is traveling along the same route we once took, headed towards Baotan, which is the last station before departing from Lao borders. Across the border into China is the town of Mahan. Baotan, located in Luang Namda province, is a special economic zone where China has been granted a long-term rental contract. The town now looks abandoned, including the construction sites, which have been left behind with no sign of workers. Many shops and stores are temporarily closed. Sunanta Sayawong came here to work in tourism. She's a dancer who has been away from the stage for a long time due to a lack of tourists. But she still gets her salary along with the room, which is the case for all staff under the care of the Chinese business groups. ค่าของชีพแพงไหมครับที่นี่ แพงเขาจะไหลเลทสูงเพราะว่าแมนแต่ละอาหารค่ะแมนจะไหลเงินบ่คือกันด้วย อันนี้เราต้องจำเป็นต้องเก็บเงินหยวนไว้ด้วย แมนจำเป็น เพราะว่าแมนเท่าใส่เงินเล่าวมันกับแพง แพง เครื่องเล่าวถ้าว่าเป็นห่านเล่าวเครื่องเล่าวเขาก็ขึ้นราคาประมาณนี้แล้วก็ถ้าว่าเป็นเงินจีนเขาก็ไหลเลทสูงอีกกับแพงคือกัน เคยข้ามไปแสดงที่จีนใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มันยากไหมเวลาเราต้องสนทนากับคนจีนที่อยู่กับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็บ่ค่อยยากเพราะว่าแบบอีกอย่างเขาก็จะเป็นการฝึกในตัวที่แบบจะเรียนหูภาษาเขาแล้วเขาก็จะเรียนหูภาษาเฮาประมาณนี้แบบแลกเปลี่ยนภาษากัน อันนี้ก็เรียนรู้ภาษาจีนจากชีวิตจริงเลย แมน เช่นอะไรบ้างพูด
ก็จะมีแบบการสนทนาทั่วไป แบบกินข้าวกินน้ำหรือทักทายกันแบบตามปกติเป็นอย่างประมาณนี้ เวลาจะเข้าร้านซื้อเครื่องเนี่ยต้องบอกคนจีนว่ายังไงบ้างอ่ะ ภาษาจีนเลย บอกภาษาจีนเลยวะ ว้าวเลย ก็คือจะแบบเขาจะถามว่า你จะหมายตรงสื่ออันซึ่งแปลว่าแบบที่เอาหยังแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบถ้าว่ามันยักษ์ได้นำเนาะหัวเย้าหมายซุยประมาณนี้ว่าข่อยยักษ์ได้นำประมาณ For some who are here to seek out a livelihood, they had to travel far. Nang Lai Sulikem had a house and restaurant in Luang Prabang. She opened a restaurant here, and many Laotian people working here have become her regular customers. The food in the Chinese restaurants is more highly priced, and the taste may not be much to the liking of these customers compared to the local dishes. ชอบอะไรที่นี่ครับ ชอบเงิน เงิน อยากได้เงิน จังเลยขายของที่นี่ขายแพงไหมต้องขายแพง แพง ค่าของชีพแพงนะ แพง แพงกว่าหลวงพระบางเยอะเลยปะ แพงแพงกว่าหลวงพระบาง เวลาลูกค้ามาซื้อนี่รับเงินอะไรบ้างอ่ะเงินกีบเงินบาท เงิน หยวน จีนก็เอาเงินไทยก็เอาเงินลาวก็เอาหมด A popular question when meeting someone is, "Have you ridden the train yet?" Most would respond with, "Not yet." A slight improvement would be, "This is my first time." If they aren't traveling for pleasure, most Laotian people still choose to travel by the old ways and means. As farmers and plantation workers, they need to transport produce and equipment. The train may not yet be able to respond to their needs and preferences compared to private vehicles. We explore the area in Udomsai, where the public transportation station is located. This zone is the midway point on the northern route of the country. The western route is composed of two roads heading towards the Lao Thai zone in Hue Sai and Pak Bang. The eastern route leads to Vietnam and Dien Bien Phu. The northern route departs from Ba Tan, and the southern route heads towards Luang Prabang. เดี๋ยวนี้ก็มีรถไฟแล้วไม่นั่งรถไฟไปแล้ว กำลังจะไปคิวรถไฟนะ อ๋อ นี่จะไปรถไฟ เจ้า อ๋อ นี่จะนั่งรถไฟไป นี่ครั้งแรกบอก เจ้า อ๋อ แล้วซื้อปียังรถไฟนี่ ยังบ่ได้ซื้อถึง อ้าว แล้วจะไปทันไหมเนี่ย กำลังไป เดี๋ยวนี้มีรถไฟไฟสูงนี่ผ่านแล้วนี่เคยนั่งไปบ้างไหมรถไฟไฟสูง เคยละ ไปไหนจะไปไหนไม่ไหนครับ ไปเวียงอะไร ฮะ ไปเวียง ไปเวียง เวียงจัดอะ จากนี่ไปเวียงเลย ฮะไม่ละไปจังไปเวียงขี่รถไฟ เป็ ไป นไงสนุกไหมม่วนไหม คักแบบว่า ม่วนยังไงอะไปฟังหน่อยเป็นวิว เห็นวิวดีอันแบบธรรมชาติหลาย อุโมงค์เยอะเนี่ยเขาบอกอุโมงค์เยอะ ไม่ละหลายอุโมงค์เลย แล้วเข้าอุโมงค์ก็มืดนะมองไม่เห็นอะไร ไม่เห็นเดกำแพงต่ำไปอย่างนั้นแหละ ไปออกอุโมงค์ไปก็เห็นธรรมชาติหลายอะ มันไฟดีไหม ไปเดียว แล้วคิดว่าค่าโดยสารนี่แพงไปบ้าง ก็บ่แพงปานใดก็ธรรมดาแหละ Udomsai is becoming a popular travel destination for nature lovers. Tad Nam Gat has resorts in the middle of the jungle. There are also recreational activities which allow a closer relationship with nature. These activities include ziplining, rafting, and cycling. There is also an important town temple registered as a national treasure, housing Pa Sing Kam, which is one of the country's top 5 Buddhas. This is the Buddha believed to have been transported from Lanka to Suvarnabhumi. The Buddha image has resided in different towns, including Vientiane. The Buddha then mysteriously disappeared to be later discovered underwater in the Pak River. This Buddha now permanently resides at Wat Sing Kam in Udomsai. The Lao-China high-speed railway is accelerating the transportation of people from different places by connecting Laos with the outside world.
At the same time, another part of the Laotian population continues to live alongside nature, traveling on inconvenient roads and walking, which allows them to come into contact with people in neighboring areas. These ways of life are about to disappear. They are due to be swallowed up by the ways of urbanites who are governed by competition and speed.